โอ้โหเดฟกับเขาฤาษีเข้ากันดีเหลือเกินนะอยู่ด้วยกันดีดีนะนาเล็กปลูกไว้คู่กันเนี่ยโอ้โหมันเจริญงอกงามกันได้ดีมากเลยช่องจินตนาการท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับนาเล็กอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่สวัสดีครับวันนี้นาเล็กพามาดูไม้ประดับของนาเล็กที่ปลูกไว้ในสวนของเราเนี่ยก็เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งที่นาเล็กทดลองปลูกดูก็คือต้นเดฟกับต้นคาลสีอันนี้ทดลองปลูกคู่กันดูปรากฏว่าโอ้โหมันอยู่ด้วยกันดีมากเลยแล้วก็คาลสีก็งามมากนะทั้งคู่ช่วยเกื้อกูลกันนะก็คือว่าอย่างคาลสีก็ช่วยปกป้องเรื่องของแสงแดดไม่ให้โดนเดฟเต็มที่นะส่วนคาลสีก็อาศัยความชื้นจากเถาของต้นเดฟโอ้โหอยู่ด้วยกันอย่างงามมากมากเลยฮะเนี่ยไม่มีอันไหนที่แบบว่าบ่งบอกว่ามันแย่มันอยู่ไม่ได้นี่กลางแดดเปรี้ยงเลยฮะเนี่ยนะแดดเต็มๆทั้งวันเลยนี่แหละต้นคาลสีปลูกคู่กับต้นเดฟนะกลางแดดเปรี้ยงๆเนี่ยยังสามารถอยู่ได้แบบสวยงามเลยนะเนี่ยเห็นไหมออกเหลืองๆเพราะว่านาเล็กไม่เคยรดน้ำเลยนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นเกาะกับตรงกาบมะพร้าวสับนะมองตรงเลยว่าไม่มีเวลามารดน้ำและก็ไม่ได้รดน้ำเลยปล่อยให้เขาอยู่แบบธรรมชาติแบบสุดๆแล้งก็แล้งนะนาเล็กจะเรียนรู้ว่าการปลูกแบบนี้เหมาะสำหรับใครที่ไม่ชอบที่จะรดน้ำหรือว่าไม่ค่อยมีเวลารดน้ำเนี่ยต้นเดฟอย่างนี้เห็นไหมแล้วปลูกคู่กับเขาหรือสีโอ้โหรู้สึกว่าเขาจะเกื้อกูลกันดีมากๆเลยนะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเขาก็เนี่ยย้อยเป็นพวงไปด้วยกันนะเจริญเติบโตสวยงามไปด้วยกันและใบเขียวชะอุ่มด้วยไม่มีรอยตายไม่มีรอยอะไรเลยเห็นไหมงามมากๆเนี่ยแถมอยู่แบบดกพลูกันด้วยเนี่ยนะฮะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะนี่แหละก็เป็นวิธีที่ดูแลกันแบบธรรมชาติเลี้ยงแบบธรรมชาติกันนะใครที่ไม่มีเวลาดูแลลองแบบนี้สูตรแบบนี้กับนาเล็กดูนะลองดูนะโดยการใช้เดฟเนี่ยห้อยเป็นพวงนะแล้วก็ผูกต้นเขาฤาษีไปด้วยรับรองว่าอยู่ด้วยกันดีนี่เห็นไหมฮะสวยงามเลยอยู่กลางแดดเป็นปีไม่ตายฮะไม่ตายสูตรนาเล็กปลูกอะไรก็ง่ายเข้าไว้นะอย่ายุ่งยากอย่าเป็นภาระตัวเองถ้าเป็นภาระตัวเองแล้วก็ไม่ไหวละนะเนี่ยต้องทนฮะต้องอดทนอยู่กับนาเล็กครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากการเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตติ์ในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ